วัสดีครับอยู่กับเซชเชมนะฮะก็ปี 2023 ละนะครับก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามกันมาในปี 2022 นะฮะก็เริ่มทำคลิปตกปลาจริงจังก็เเดือน 6 ปีที่แล้วบ้างปี 2022 นะครับก็เต็มที่เป็นปีที่สนุกแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะรวมถึงได้ทำในสิ่งที่ชอบนะฮะก็คือการตกปลานั่นเองนะครับก็ไม่อะไรมากขอบคุณละกันนะครับจากขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับก็ไม่พูดอะไรมากวันนี้เรามารีวิวคันนี้เลยละกันนะครับ Jackson Super Trickster นะครับรหัส STC 60L-AS นะครับก็เป็นไอตัว S คือคำว่า All Solid นะครับคันเบ็ด Jackson คันนี้เป็นคันที่ออกมาตั้งแต่ปี 2014 นะครับก็ไม่เรียกว่าป้ายยาแล้วกันเรียกว่ามาแนะนำเผื่อใครหามาใช้ได้ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับเจ้า STC 60L AS นะครับก็คือความยาว6ฟุตนั่นเองนะฮะเวทเป็นไลท์นะครับน้ำหนักเหยื่อที่ใช้ได้คือ3/8 ออนก็ประมาณ10 กรัมนะฮะแม็กซ์ไลน์อยู่ที่10 ปอนด์นะครับน้ำหนักคันเบ็ดอยู่ที่109 กรัมนะครับแอคชั่นเป็น Regular Fast นะฮะ Power Lift ค่อนข้างดีนะครับ Regular Fast แต่ Power Lift ค่อนข้างดีนะฮะส่วนเรื่องของดีไซน์ก็คือเป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับเป็นคันเบ็ดสำหรับออกแบบมาเพื่อฟิตเนสโดยเฉพาะนะฮะมีด้ามกอล์ฟริวซีดกับไกด์เป็นของฟูจินะครับจากการหาข้อมูลมาไกด์เป็นฟูจิ K6 Series นะครับเป็นไมโครไกด์ด้วยนะฮะแบงค์เป็นออโซลิดอย่างที่บอกเป็น 100% คาร์บอนไฟเบอร์ 100% นะฮะแต่ริวซีดกับไกด์ถูกคัสตอมมาเพื่อเอางี้พูดนี้แยกก่อนริวซีดถูกคัสตอมมาเพื่อเพิ่มsensitivity ให้กับคันเบ็ดนั่นเองก็คือเราสามารถรับรู้การที่โดนปลากัดได้ง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากอย่างที่รู้กันว่าคันเบ็ดองค์ประกอบมันเยอะนะฮะคันเบ็ดที่เซนส์ดีไม่ดีนะมันไม่ได้อยู่ที่แบงค์อย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่การที่เราคัสตอมตำแหน่งของการวางริวซีดรวมถึงตัวเรซินต่างๆตัวน้ำยาเคลือบที่ใช้ยี่ห้อแต่ละอันคือทุกอย่างที่ประกอบกันมันเพิ่ม sensitivity ได้หมดนะครับซึ่งแจ็คสันเขาคอนเฟิร์มมาว่าริวซีดตัวนี้ที่เป็นของฟูจิก็จริงแต่เขาคัสตอมมาแล้วอ่ะมันเพิ่ม sensitivity ได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับรวมถึงไมโครไกด์นะฮะไมโครไกด์เนี่ยหาข้อมูลมาก็อย่างที่บอกหาข้อมูลมาคือของฟูจิ6นั่นเองนะครับในเว็บฝรั่งนะรวมถึงเว็บของแจ็คสันเองนะครับแต่มันถูกคัสตอมโดยคูออนหรือเรียกว่าคูออนออริจินอลไมโครไกด์เซตติ้งนะครับก็คือเซตติ้งของการวางระยะห่างนั่นเองนะฮะต่างๆเพื่อให้เขาบอกว่าการวางไกด์ตัวเนี้ยมันช่วยทำให้เรียกว่าคันเบ็ดของเรามันอยู่คงทนกับเรามากขึ้นนะครับมีความอยู่กับเราได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะอย่างที่เห็นวางไกด์มาประมาณ10 ตัวนะสำหรับคันเบ็ด6 ฟุตวางไกด์10 ตัวถือว่าเยอะแต่ว่าที่ไปตกมานะครับกับชาโดประมาณ5 โล 6 โลนะฮะก็ยังสายพาดคันอยู่ในช่วงไกด์แรกเลยนะพาดก็ยังพาดอยู่นะครับก็ด้วยแอคชั่นของมันที่เป็น regular fast คือมันงอลงมาถึงข้างล่างแล้วก็ความห่างมันจริงๆมันก็ไม่ห่างมากหรอกแต่มันก็ถือว่าห่างแหละสำหรับคันเบ็ดนะครับมันก็เลยยังพาดสายอยู่แต่ว่า ถือว่าโอเคแล้วก็คันเบ็ดคันนี้เขาเขียนว่าthe best finesse plugging นะครับ funny ก็คือออกแบบมาเพื่อเล่นเหยียบปลั๊กโดยเฉพาะนะฮะก็เอาไปเคาะปลั๊กก็น่าจะสนุกนะครับพูดจบไปแล้วกับเรื่องสเปคคร่าวๆของคันเบ็ดคันนี้นะครับก็มาพูดถึงรายละเอียดอื่นๆแล้วกันผมลืมบอกไปว่ามันเป็น X-Cross ด้วยนะจนถึงท่อนเนี้ยใช่ถึงท่อนเนี้ยเป็น X-Cross ก็คือช่วงที่ต้องการความแข็งแรงก็ใส่เป็น X-Cross มานะครับก็ออกแบบมาสวยเลยทีเดียวนะฮะอาจจะดูสีฉูดฉาดนิดนึงในช่วงยุคนู้นอาจจะชอบสีแนวนี้นะ2014นะจากนั้นผมยังไม่ได้กลับมาตกปลาเลยนะครับโอเคนะครับผมโดนป้ายยาโดยนาเต้นนะก็คือจริงๆต้องบอกว่าผมก็เคยตามหามันอยู่แล้วแหละแล้วผมก็หาไม่ได้ผมก็ลืมไปละไม่ได้เรียกว่าลืมเรียกว่าไม่สนใจมันไปละแล้วก็บังเอิญวันที่นาเต้นเขาจะส่งรูปมาให้ผมดูเป็นวันที่ผมไปตกปลามาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมต้องมีคันที่เป็นด้ามพุดเดิ้ลเอาไว้ตกปลาช่อนบ้าง
แทนที่จะใช้คันคาวาเซมิไปตกปลาช่อนนะฮะก็คิดอย่างนั้นนะแล้ววันรุ่งขึ้นตอนอยู่ที่ทำงานนะเต้นก็ส่งรูปมาพอดีเป็นคันเบส2 คันนะครับก็คือคันที่เขารีวิวก็ซูเปอร์สตริกเตอร์ที่เป็น Mac 20นะครับแล้วก็เลยป้ายยาผมมาเลยนะฮะก็เลยได้ราคาที่ถูกลงกว่าราคาที่ควรจะเป็นนิดนึงก็คือหันครึ่งกันนะครับก็โอเคก็เลยได้คันเบสคันนี้มานะฮะมาต่อแจ็คสันนะครับซูเปอร์สตริกเตอร์เนี่ยมันออกมาประมาณ21โมเดลนะครับซึ่งแต่ละโมเดลก็จะออกแบบการใช้งานที่ต่างกันนะอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้มันออกแบบมาเพื่อปลั๊กนะครับใช้คอปลั๊กได้ดีนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะคอปลั๊กดีก็คือดีนะครับดีที่สุดออกแบบมาสำหรับคอปลั๊กแต่ว่าบางตัวก็ออกแบบมาเพื่องานใหญ่งานหนักก็แล้วแต่นะ21โมเดลลองไปหาดูข้อมูลอาจจะหาได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะยังพอมีอยู่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอคันนี้มันเป็นคันตันใช่ไหมเป็นคาร์บอนตัน 100% เซนส์ของมันจะดีมันก็ต้องไม่ทื่อๆดิถูกไหมอันนี้คือความเชื่อนะครับเซนทื่อยอมรับอย่างหนึ่งว่าคาร์บอนไฟเบอร์เซนอาจจะไม่เท่ากับกราไฟต์แต่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมบอกแค่เรื่องของการเซตอัพริวซีดก็มีผลกับเซนส์ของคันแล้วนะครับซึ่งไอ้เจ้าแจ็คสันตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อให้สามารถรับรู้ถึงเซนส์ของปลากัดได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการออกแบบตั้งแต่เรื่องของไกด์เรื่องของการใช้เรซินนะครับเรื่องของการปรับตำแหน่งต่างๆของคันเบ็ดของอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้ามาเพราะฉะนั้นเขาคอนเฟิร์มว่าเซนส์ของคันตัวเนี้ยแค่กระตุกนิดๆหน่อยๆในน้ำคุณก็รับรู้ได้ถึงมือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คันเบ็ดที่นั่นคือสาเหตุที่คันเบ็ดที่แพงทำไมคันเบ็ดที่แพงบางคันดูใช้วัสดุอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคันเบ็ดถูกๆแต่ทำไมมันถึงแพงนะครับนั่นคือสาเหตุนะเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของเรซินของอะไรอีกอย่างหนึ่งสังเกตว่าตรงนี้นะตั้งแต่ท่อนที่2เป็นต้นไปจะไม่มีการเคลือบเรซินนะครับการเคลือบเรซินมีผลกับเซนส์ของคันด้วยนะยิ่งเรซินหนามากเท่าไหร่หรือเรซินราคาถูกมากเท่าไหร่เซนส์ของคันก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับแต่เรซินมันก็ช่วยเพิ่มความเหนียวให้กับคันนะฮะทำให้คันมันหักยากนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Jackson Super Trickster นะครับถ้าใครหาซื้อมาได้ผมก็แนะนำว่าซื้อได้นะแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ลองเล่นตัวอื่นๆของ Jackson ดูนะครับ Jackson กลายเป็นคัน Finesse ที่ผมใช้อยู่ทั้ง2คันก็มี Kawasaki ที่รีวิวไปวีคที่แล้วกับ Super Trickster นะครับเดี๋ยวก็ไปดูคลิปแล้วกันผมเอาไปอัด Shadow มานะครับวันนั้นที่บ่อ Pilot ก็ได้แต่ Shadow เลยนะฮะรวมถึงมีดราม่าเล็กน้อยกับสี Shadow ที่ผมตกขึ้นมาได้นะมันเป็นสีม่วงๆนะมีคนเขามาบอกว่าเหมือนผมไปแต่งสีแต่จริงๆผมไม่ได้แต่งนะมันเป็นสีเขียวคือปกติชาโดทั่วไปมันเป็นสีเขียวไงแต่ผมตกที่บ่อนะมันดันเป็นสีม่วงผมก็ไม่รู้นะครับก็ม่วงกับตามคันเลยเนี่ยนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีมากแล้วก็ปีนี้มีคอนเทนต์ในหัวมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงจะทำคอนเทนต์แชร์เกี่ยวกับการเกรดสีการเซตติ้งต่างๆที่ผมใช้ด้วยนะเพื่อให้น้ำมินสาระรัวนะครับแต่น้ำมินผมเพิ่งมาเห็นว่าน้ำมินใช้ซอฟต์แวร์คนละตัวกับผมในการตัดต่อนะฮะแต่ว่าน่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ได้ก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ